วันนี้เป็นวันดีๆ อากาศดีมาก และคลิปนี้ที่ทุกคนรอคอย พามาอีกครั้งค่ะ ตรงนี้ห่างจากที่บ้านเกือบ350กิโลเมตรขับรถ3ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ สถานที่สวยงามและที่สำคัญเรามาตามหาคะน้าทะเลค่ะสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านเราอยู่ที่นี่อีกครั้งทะเลสวีเดนพาทุกคนมาเก็บคะน้าทะเลผักป่าหายากและบางพื้นที่มีการอนุรักษ์ห้ามเก็บด้วยนะคะส่วนมาดามบ้านนาสวีเดนมาที่นี่เป็นปีที่2แล้วเป็นคนที่เก็บผักคะน้าทะเลเชิงอนุรักษ์มาเรียนรู้และดูคลิปสวยๆไปด้วยกันนะคะวันนี้มีความรู้เรื่องคะน้าทะเลมาฝากทุกคนจ้ามาทะเลสิ่งที่เราจะเจอก็คือคะน้าทะเลผักที่ทุกคนจะต้องมีความรู้ก่อนเก็บและกินนะคะส่วนมาดามบ้านนาสวีเดนเน้นอนุรักษ์เห็นแบบนี้คือสวยมากไม่เก็บนะคะแวะพาทุกคนมาชมซีแคลคะน้าทะเลเกิดเองริมทะเลแบบนี้เลยค่ะก่อนนี้เริ่มออกดอกแทงช่อดอกสวยมากใครที่ชอบดูเก็บโหดๆข้ามช่องนี้ไปได้เลยนะคะสวยแบบนี้ไม่กล้าเก็บเลยจ้ามาเที่ยวนะคะชมความงามคะน้าทะเลถ้าเป็นช่อดอกแบบนี้นะคะทุกคนปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปค่ะเรียนรู้เรื่องการเก็บเชิงอนุรักษ์ไปด้วยกันนะคะเรามาถึงพื้นที่คะน้าทะเลแล้วนะคะทุกคนมีออกเป็นกอสวยมากวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมความงามของคะน้าทะเลและแนะนำวิธีการเก็บเชิงอนุรักษ์คะน้าทะเลไม่ได้เกิดทุกพื้นที่ถ้าเราเห็นตอแบบนี้คือเขามีอายุหลายปีมากค่ะคิดว่าไม่ต่ำกว่า30ปีแน่เลยเราจะเห็นรากของเขาหรือตอของเขาโผล่ขึ้นมาและมียอดอ่อนแบบนี้ค่ะคะน้าทะเลเป็นพืชที่สวยงามมากและที่สำคัญคือสวยเหมือนดอกไม้ทะเลเลยค่ะบางพื้นที่เป็นเขตอนุรักษ์ก็ห้ามเก็บนะคะแต่ถ้าเราจะเก็บในพื้นที่ที่อนุญาตให้เก็บได้ขอแนะนำให้ใช้มีดหรือกรรไกรแล้วก็เลือกเฉพาะกิ่งใบที่โตปานกลางไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปค่ะในช่อคะน้าช่อใหญ่ๆเอามาแค่กิ่ง2กิ่งก็พอกินแล้วจ้าส่วนดิฉันก็เที่ยวเสาะหาคะน้าทะเลมาด้วยตัวเองนะคะหาไม่เจอสักทีตรงนี้มีน้องๆแนะนำมาค่ะพอมาเห็นกับตาตัวเองเห็นความสวยงามของเขาไม่กล้าเก็บเลยค่ะตรงนี้คือเขตที่เราสามารถเก็บได้ไม่ได้อยู่ในเขตอนุรักษ์นะคะดูสิคะเมื่อเขาแทงช่อดอกขึ้นมาสวยงามมากไม่กล้าเก็บไม่กล้ากลิ่นจริงๆค่ะส่วนใครอยากรู้พื้นที่อนุรักษ์ทะเลคะน้าทะเลให้กดเข้าไปในคำอธิบายใต้คลิปนะคะและนอกเหนือจากนั้นอาจจะมีบางพื้นที่เพิ่มเติมก็ต้องศึกษาดีๆค่ะคะน้าทะเลมีหลายสายพันธุ์ก็ไม่ขอแนะนำเพราะว่าไม่ใช่ผู้ชำนาญการนะคะแต่บอกคร่าวๆได้ว่าเขาจะแบ่งออกเป็น2สีคือกอสีม่วงและกอสีเขียวค่ะสำหรับคนที่นิยมกินคะน้าทะเลก็พูดต่อๆกันมาว่ากอสีเขียวแบบนี้จะหวานกรอบอร่อยส่วนสีม่วงจะมีความขมเล็กน้อยนะคะจากคำแนะนำของผู้ชำนาญการเลือกเก็บคะน้าทะเลให้เลือกเก็บใบกลางๆไซส์ประมาณนี้นะคะแล้วก็ควรจะเก็บแค่กอละ1หรือ2ใบเท่านั้นก็พอแล้วค่ะใช้มีดหรือกรรไกรในการเก็บเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนถึงต้นสายพันธุ์คะน้าทะเลนั่นเองนะคะพืชผักหายากเมื่อเรามาเจอแบบนี้แล้วก็ช่วยกันเก็บเชิงอนุรักษ์
ให้คะน้าทะเลได้อยู่คู่กับทะเลสวยๆแบบนี้ค่ะส่วนตรงนี้ที่เรามาเป็นกอคะน้าทะเลกอเล็กๆนะคะก็น่าจะมีอายุไม่นานมากนักถ้าบางพื้นที่ที่เขามีอายุ50ปี70ปี100ปีกอของเขาจะใหญ่มากส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเขตอนุรักษ์นะคะแต่วันนี้ที่เรามาคือคะน้าบางกอเริ่มแตกช่อดอกขึ้นมาค่ะซึ่งสวยงามมากๆเลยใครที่ลุ้นอยู่ในใจให้เก็บเยอะๆเก็บให้พอขออนุญาตบอกว่าข้ามช่องนี้ไปได้เลยนะคะดิฉันเป็นคนที่มาเห็นของสวยงามแบบนี้แล้วไม่กล้าเก็บจริงๆค่ะแต่เก็บมาไหมเก็บมาแค่พอชิมดูกอนี้สิคะสีเขียวม่วงสวยเหมือนอัญมณีริมทะเลค่ะส่วนคนที่อยากมาชมความงามก็อย่าลืมคลิกไปอ่านคำอธิบายใต้คลิปนะคะบอกสถานที่เขตอนุรักษ์คะน้าทะเลเอาไว้อยู่แล้วค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนก็แวะไปชมความงามส่วนใครเคยชมความงามของคะน้าทะเลมาแล้วบ้างคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะส่วนใครที่อยากมีประสบการณ์หาคะน้าทะเลเจอเองได้บ้างก็ให้สังเกตชายหาดที่มีหินประมาณนี้หรือทรายแต่ต้องเป็นชายหาดที่มีปุ๋ยหรือแร่ธาตุทางอาหารอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะและก็จะมีสาหร่ายเกยตื้นแบบนี้ค่ะลองเดินหาเรื่อยๆอาจจะโชคดีเจอคะน้าทะเลก็ได้นะคะส่วนตรงนี้กำลังแทงช่อสวยงามเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้เขาได้ขยายพันธุ์และเติบโตต่อไปให้เลือกเก็บในพื้นที่ที่เก็บได้มาแค่กอละ 2-3 ใบพอนะคะและถ้าคะน้าเริ่มแตกช่อออกดอกแบบนี้อย่าหักช่อหักยอดหรือหักกิ่งดอกของเขานะคะเพราะคะน้าทะเลนอกจากจะขยายพันธุ์ด้วยต้นตอเก่าของเขาเมล็ดที่ออกจากดอกแก่ฝักแก่ก็จะขยายพันธุ์ได้ด้วยค่ะส่วนที่นี่ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้นะคะอย่าทักมาเพื่อถามพิกัดค่ะตรงนี้เป็นเขตพื้นที่เก็บได้แต่ก็ไม่ไว้ใจใครค่ะทุกคนอยากให้เขาได้คงความสวยงามอยู่แบบนี้ให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะทุกครั้งที่กลับมาที่นี่จะเห็นต้นอ่อนของคะน้าทะเลเกิดใหม่แบบนี้ทุกปีดีใจมากค่ะและคนส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะไม่เก็บกินนะคะโดยเฉพาะคนสวีเดนพื้นเมืองเขาจะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมากๆเลยค่ะและที่สำคัญทางเข้าของตรงนี้เป็นทางเข้าที่เป็นจุดชมวิวทางธรรมชาติแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาหรือคนที่เดินออกกำลังกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้เขาได้สวยงามอยู่แบบนี้เราเองก็เก็บมาชิมค่ะทุกคนชมท้ายคลิปนะคะว่าเราเก็บมามากน้อยแค่ไหนเราเอามาทำอะไรกินและเราก็หวังว่าจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งสถานที่ที่สวยงามมากค่ะใดๆคือวิวสวยมากค่ะแม่ด้านหลังคือดงคะน้าทะเลที่มาถึงที่แล้วเราก็ไม่กล้าเก็บค่ะเก็บไหมเก็บค่ะประมาณ10 ใบเอาแค่แขนงของเขานี่ก็คือการเก็บเชิงอนุรักษ์นะทุกคนสำหรับคนที่อดใจไม่อยู่อยากชิมนะคะก็เก็บแบบนี้แล้วก็ดูด้วยค่ะว่าเขตนั้นเขาอนุรักษ์ไหมส่วนตรงนี้เก็บได้นะคะทุกคนแล้วก็ก็มีร่องรอยของคนที่เขาเลาะใบไปชิมบ้างแหละนิดหน่อยนะคะแต่เขาก็ไม่ได้เก็บแบบทำลายเก็บแบบให้มันเสียหายอะไรประมาณนั้นอยากมาดูช่วงที่เขาออกดอกเป็นสีขาวมากๆเลยค่ะน่าจะสวยกว่านี้วันนี้ดีใจมากตอนเริ่มต้นคลิปคืออากาศครึ้มๆนะคะตอนนี้แดดสวยมากบรรยากาศทะเล
สวีเดนจ้าเรามาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนไปตั้งไกลเกือบ400กิโลเก็บคะน้าทะเลมาแค่นี้ค่ะประมาณ15ใบได้แล้วก็เลือกใบแบบอย่างนี้เลยใหญ่แล้วนะคะรสชาติเป็นยังไงกลิ่นคะน้าจะแรงมากมีความขมนิดๆเหมือนผักแคล100%เลยค่ะทุกคนเขาเรียกว่าซีแคลคะน้าทะเลขอร้องนะคะสำหรับคนไทยในสวีเดนอย่าเก็บให้เขาด่าคนไทยได้นะคะเพราะว่าคลิปเราปังมากโดยเฉพาะช่องใหญ่ๆปังๆที่มียอดวิวเยอะๆของวันไปเก็บคะน้าทะเลเมื่อไหร่ก็มียอดวิวเยอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันพูดเสมอว่าวันนะเป็นคนเก็บคะน้าทะเลสายอนุรักษ์นะคะวันเก็บแค่นี้จริงๆหมดบ้านแล้วเหมือนที่ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยมีแค่นั้นค่ะประมาณ15ก้านได้ไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าพอไหมพอทุกคนเราแค่เป็นคนชอบเก็บชอบหาอะไรกินเองด้วยธรรมชาติแล้วเราก็เรียนรู้ว่ามันกินได้สวีเดนเขามีเขตอนุรักษ์ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ทุกเขตที่อนุรักษ์ตรงนี้เก็บได้100%เพราะว่าไม่มีป้ายค่ะทุกคนไม่มีป้ายห้ามใดๆทั้งสิ้นดูในเน็ตดูในป้ายต่างๆแล้วไม่มีค่ะเพียงแต่เราต้องอย่าลืมว่าคนสวีเดนเขาเป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อมเยอะมากสมมุติว่าเรากำลังเก็บคะน้าทะเลอยู่เราก็ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยค่ะทุกคนเขาไม่ด่าเราหรอกค่ะเขาไม่จับเราส่งตำรวจหรอกค่ะแต่ว่าเขาอาจจะมองแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกเศร้าในใจค่ะแล้วก็เห็นหน้าเราแบบเนี้ยคนไทยอีกแล้วประมาณนั้นนะคะแค่นั้นเองค่ะใครจะด่าวันก็ได้นะคะเพราะว่ามีคนเห็นต่างเยอะมากสายแบบเธอเก็บเลยฉันชอบเธอเก็บให้มันชิบหายวายป่วงเก็บให้มันสูญพันธุ์เก็บให้มันหมดไปจากโลกใบนี้เยอะกว่าคนที่คิดว่าดีแล้วค่ะเก็บแบบนี้ดีแล้วลองคอมเมนต์มาสิคะแต่ว่าคนที่ดูช่องวันคนที่ติดตามเพจวันก็คือคนแบบไหนดูแบบนั้นนะคะใครที่ชอบเก็บแบบชอบการใช้ชีวิตแบบพอดีพอเพียงค่ะวันอยู่แบบนี้พอดีพอเพียงแล้วมีความสุขมากไปเก็บกระต้อหลาพาเพลินวันนี้มีความสุขทั้งคู่พี่ต้อก็เก็บมาประมาณนี้แล้วค่ะทุกคนไปถึงเราก็ไม่กล้าเก็บสวยงามมากแล้วน้องที่แนะนำวันให้ไปที่นี่น้องก็เก็บเชิงอนุรักษ์ค่ะก็คือยังคงสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยถ้าไม่ไปแหวกดูจะไม่เห็นรอยที่เราเก็บค่ะฝรั่งเขาก็ไม่มาเดินเช็คเดินแหวกหรอกค่ะว่ามันมีรอยตัดมีอะไรไหมคือเราก็พยายามเก็บในส่วนที่เราไม่ให้เขาเห็นมากนักนะคะแล้วก็เก็บใบแบบนี้วันจะใช้มีดอันนี้วันเคี้ยวไปแล้วเนาะการที่เราเคี้ยวจะใช้มีดใช้กรรไกรตัดทุกกิ่งเลยค่ะนี่คือรอยมีดรอยกรรไกรของวันนะคะซึ่งคมมากก็พยายามที่จะไม่ให้เขากระเทือนถึงลำต้นใหญ่แค่นั้นเองเนี่ยคือสายเซนซิทีฟในการเก็บผักแล้วก็อยากให้คนใส่ใจเพราะเขาโตช้าแล้วก็มีน้อยมากค่ะทุกคนแต่ก็ยังมีให้เราได้เก็บได้กินก็ช่วยกันอนุรักษ์นะคะส่วนวันนี้วันจะมาชิมให้ดูค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างคะน้าทะเลแค่นี้แหละวันนึกเอาไว้4เมนูแล้วค่ะวันนี้วันแรกสิ่งที่วันจะกินก็คือกินกับหอยนางรมซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นหอยนางรมคนละสายพันธุ์จากสตรอมสตาร์ซึ่งตัวเขาแค่นี้ค่ะทุกคนตัวใหญ่สุดก็ไม่ใหญ่มากเรามาลุยกันเลยนะผักของเรามีอะไรบ้างเรามีผักตะกะแตนนี่แหละกินกับคะน้าทะเลกินกับหอยนางรมอร่อยมากมีกระเทียมป่ามีหอมมีผักชีมีมะนาวนะคะลุยกันค่ะเก็บมาสดๆกินเลยวิธีการปอกหอยของเราก็คือต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็ต้มน้ำร้อนๆแช่หอยลงไปสัก 1-2 นาทีฝาเขาจะเปิดเองค่ะขอบีบมะนาวเพิ่มนะคะหอมเจียวค่ะ
เนี่ยแบบนี้สิจะกล้ากินเพราะมันพอดีคำค่ะทุกคนอ่ะลุยหวานอร่อยมากอร่อยขออนุญาตเพิ่มความเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนข้าวเรากินกับมือแม่อร่อยมากต้องคุยกับพี่ต้อยอย่างเดียวเลยว่า เราจะไปเก็บได้ไหมเพราะว่าหอยมันตัวไม่ใหญ่เหมือนฝั่งสตอมสตาร์ที่เราเก็บค่ะขออนุญาตใส่เปลือกเก่ากินง่ายกว่าดูค่ะเหมือนช้อนเลยแม่น้ำจิ้มซีฟู้ดลาดทุ่มๆปุ๊บอุ๊ยลวงตัวอ้วนมากลาดทุ่มๆหอมเจียวค่ะเยอะน้ำพริกเผาค่ะบีบมะนาวเพิ่มโอ้ยน้ำจิ้มมันไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ใส่พริกลงไปก่อนตัวใหญ่เกินไม่ใช่ตัวใหญ่เกินด้วยค่ะอันนี้แบบนี้นะผักตะกั่วแตนสดๆหวานกรอบมากหวานแทนกระถิ่นไทยได้เลยค่ะยังไม่ได้กินกระเทียมสวีเดนเลยค่ะกระเทียมเปล่าตัวสุดท้ายขอกินแบบนี้ให้ชมกินหมดไป1 ใบแล้วนะเก็บมาแค่นี้นะเดี๋ยวจะหาใบที่มันเป็นแบบใบกลางๆค่ะอันนี้ได้เนี่ยใบเขาจะเหมือนใบแคลมากกว่านะคะห่อเป็นกระทะตัวสุดท้ายของเรานะคะจุ่มลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยวันนี้กิน3 ตัวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้พริกเผาค่ะหอมเจียวค่ะทุกคนอันนี้ขอใส่ผักชีลงไปในห่อผักเลยนะคะแล้วก็ขออนุญาตใส่พริกโอเคค่ะฉ่ำๆน้ำจิ้มโอ้ยน่ากินมากอะไรนะมะนาวจ้ะแม่โอ้คำนี้น่ากินมากคำใหญ่ที่เราเก็บยอดเขาออกมาแล้วนะคะอร่อยมากกลับมาอีกครั้งช่วงเวลาที่มีความสุข
เทศกาลผักป่าจะไปเก็บผักป่าแล้วมาทำอาหารให้ทุกคนได้รับชม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ พบกันใหม่ ได้ที่นี่ทุกวัน คลิปออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ